ทุกคนเคยเห็นคลิปลูกลิงหิมะตัวกระเปียกที่เดินเตาะแตะลากตุ๊กตาลิงอุรังอุตังตัวเบ้อเร่อของอีเกียไปมาไหมครับดูเผินๆเหมือนจะน่ารักบนน่าสงสารใช่ไหมแต่ผมบอกเลยนะว่าเบื้องหลังคลิปไวรัลนี้มันซ่อนทฤษฎีจิตวิทยาระดับโลกพฤติกรรมศาสตร์สัตว์สุดดาร์กและกลยุทธ์การตลาดที่โคตรจีเนียสเอาไว้วันนี้ไอซ์สไตล์ CG จะพาไปเม้ามอยแกะรอยชีวิตพันช์คุงแบบเจาะลึกสุดๆไปดูกันเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมไอซ์สไตล์ CG วันนี้เรามาคุยเรื่องปรากฏการณ์ไวรัลระดับโลกที่เกิดขึ้นที่สวนสัตว์เมืองอิชิกาวะจังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่นครับพระเอกของเราคือพันช์คุงลูกลิงกังญี่ปุ่นวัย7 เดือนเรื่องมันเศร้าตรงที่ว่าพันช์คุงเกิดมาเมื่อวันที่26 กรกฎาคม 2025 ด้วยน้ำหนักแค่500 กรัมแล้วแม่ของน้องเนี่ยดันเกิดความเครียดจากการคลอดลูกครั้งแรกบวกกับอากาศร้อนจัดเลยตัดสินใจทิ้งน้องไปแบบดื้อๆเลยครับซึ่งในธรรมชาติการทอดทิ้งแบบนี้เจอได้ประมาณ 1-3% ในแม่ลิงมือใหม่และมักจะแปลว่าลูกลิงต้องตุยแน่นอนแต่โชคดีครับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ชื่อคุณโคซุเกะชิกาโนะเข้ามาช่วยเลี้ยงดูไว้และพยายามหาวัตถุตัวแทนมาแทนอ้อมกอดแม่ลองมาหมดทั้งผ้าขนหนูทั้งตุ๊กตาต่างๆจนมาแจ็คพอตแตกที่ตุ๊กตาลิงอุลังอุตังรุ่น Jungle Skok จากอีเกียครับทำไมต้องตัวนี้เพราะขนมันยาวนุ่มนิ่มแขนขาเกาะง่ายคล้ายไพรเมทเลยทำหน้าที่เป็นแม่พิมพ์ทางสัมผัสที่สมบูรณ์แบบช่วยกระตุ้นปฏิกิริยาสะท้อนกลับในการกำมือของน้องได้เป๊ะๆเหมือนตอนเกาะอกแม่เปี๊ยบเลยครับถ้าเราเอาภาพพันช์คุงมาวิเคราะห์ทางจิตวิทยานะครับมันตรงกับทฤษฎีคลาสสิกของโลกเลยรูปแรกตอนน้องนั่งพิงตุ๊กตาส้มตุ๊กตาที่ตัวใหญ่กว่าเนี่ยทำหน้าที่เป็นฐานที่มั่นแห่งความปลอดภัยครับพอน้องทิ้งน้ำหนักลงไปปุ๊บมันคือความไว้วางใจเต็มร้อยช่วยลดอัตราการเต้นหัวใจในที่แปลกปลอมได้รูป2ตอนน้องลากตุ๊กตาไปกับพื้นจนเปื้อนฝุ่นอันนี้โคตรเท่ตุ๊กตามันกลายเป็นวัตถุเปลี่ยนผ่านหรือเกราะป้องกันทางสังคมครับยอมเดินลากหนักๆดีกว่าเดินตัวเปล่าเพราะมันช่วยประคองความมั่นคงทางจิตใจตอนเจอโลกกว้างนั่นเองมันตรงกับสรีรวิทยาเลยนะฮะพอพันช์คุงเครียดปุ๊บวิ่งไปกอดตุ๊กตาฮอร์โมนแห่งความเครียดอย่างคอร์ติซอลจะลดหวบและหลั่งฮอร์โมนแห่งความผูกพันอย่างออกซิโตซินออกมาแทนตามทฤษฎีของจอห์นโบบีเป๊ะๆแต่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับวันที่19 มกราคม 2026 สวนสัตว์จับพันช์คุงเข้ากรงรวมที่เรียกว่าภูเขาลิงเพื่อให้เรียนรู้สังคมแต่สังคมลิงกังมันโหดร้ายฮะมันเป็นระบบลำดับชั้นทางสายเลือดฝั่งแม่พอพันช์คุงไม่มีแม่แบ็กอัพน้องเลยกลายเป็นลูกกระจอกฐานะต่ำสุดในฝูงไปเลยและแล้วดราม่าก็เกิด 19-20 กุมภาพันธ์ 2026 มีคลิปไวรัลที่พันช์คุงโดนลิงตัวเมียวัยรุ่นกระชากและลากไปกับพื้นชาวเน็ตเห็นปุ๊บของขึ้นสิครับทัวร์ลงสวนสัตว์ยับเรียกร้องให้แยกน้องออกมาแต่เดี๋ยวก่อนสวนสัตว์รีบเบรกหัวทิ่มออกแถลงการบอกว่าเฮ้ยใจเย็นนี่ไม่ใช่การบูลลี่แต่มันคือกระบวนการขัดเกลาทางสังคมและรักษาวินัยตามปกติของลิงกังคือพันช์คุงเนี่ยขาดทักษะสังคมไปตื้อลิงเด็กตัวอื่นจนแม่เขาหมั่นไส้เลยโดนลงโทษซะมันคือบทเรียนที่เจ็บปวดแต่จำเป็นเพื่อให้รู้จักที่ต่ำที่สูงครับแล้วท้ายที่สุดความพยายามก็เป็นผลมีลิงตัวใหญ่อย่างออนซิ่งดึงพันช์คุงไปกอดและสางขนให้ซึ่งการสางขนเนี่ยในโลกของลิงมันคือสกุลเงินทางสังคมที่มีค่าสูงสุดเลยนะแปลว่าน้องได้รับการยอมรับเข้าฝูงแล้วครับน้ำตาจะไหลแล้วทำไมคนทั้งโลกถึงอินกับลิงตัวนี้จังจิตวิทยาสังคมอธิบายไว้2ข้อหลักๆครับข้อที่1 Kitchen Schema Baby Schema ทฤษฎีนี้บอกว่าอะไรที่หัวโตหน้ากลมตาโตงุ่มง่ามแขนขาสั้นป้อมมันจะไปกระตุ้นสัญชาตญาณอยากดูแลปกป้องในสมองมนุษย์แบบต้านทานไม่ได้เลยครับข้อที่2การให้ความหมายแบบมนุษย์ Anthropomorphism เราไม่ได้มองว่านี่คือลิงแต่มองเห็นความโดดเดี่ยวเหมือนชีวิตคนเมืองอย่างพวกเราตุ๊กตาส้มเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของที่พึ่งทางใจที่ทุกคนโหยหาครับและคนที่รับจบแบบสวยงามที่สุดในดีลนี้คืออีเกียครับพอมีกระแสว่าคนเป็นห่วงตุ๊กตาของพันช์คุงจะขาดวันที่17 กุมภาพันธ์ประธานบริษัทอีเกียญี่ปุ่นคุณเปตราฟาเรเล่นใหญ่เลยฮะเดินทางมามอบตุ๊กตารุ่นเดิมให้ถึง33ตัวได้ใจมหาชนไปเต็มๆเป็นการสร้างมูลค่าแบรนด์แบบไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาสักบาทแถมของขายเกลี้ยงสต็อกส่วนสวนสัตว์ก็คนทะลักขึ้น4 เท่าเลยทีเดียวเห็นไหมครับเพื่อนๆเรื่องของพันช์คุงไม่ใช่แค่คลิปสัตว์โลกน่ารักแต่มันสอนบทเรียนชีวิตเราได้เฉียบขาดมาก
ข้อแรกอุปสรรคและความเจ็บปวดคือสิ่งที่จำเป็นต่อการเติบโตการโดนปฏิเสธหรือโดนดุในสังคมใหม่ๆมันคือการสร้างความแข็งแกร่งทั้งจิตใจครับข้อ 2. ทุกคนต้องการฐานที่มั่นแห่งความปลอดภัยในชีวิตไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือของสะสมที่เรารักมันช่วยให้เรามีแรงฮึดไปสู้กับโลกต่อได้เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของพันช์คุงฟังแล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะถ้าชอบคลิปเมาส์มอยผสมความรู้แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไอซ์สไตล์ CG ด้วยนะครับวันนี้ไอซ์ขอตัวลาไปหาซื้อตุ๊กตาลิงอูรังอุตังมากอดบ้างและสวัสดีครับ